Facebook Business Suite 101 สอนการแก้ไขข้อมูลเพจบนสมาร์ทโฟน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Miniwa IT 25 ชั่วโมงผมไผ่นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการแก้ไขข้อมูลเพจนะครับบนโปรแกรม Facebook Business Suite นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัวไอขวามือบนของคลิปนี้นะครับจะมี Playlist นะฮะสอนวิดีโอนะมากมายนะหลายซีรีส์เลยนะครับกว่า400 ตอนบวกนะจ๊ะมาก็ทำการเปิดโปรแกรมนะครับแล้วก็ค้างไว้สู่หน้าจอหลักนะครับแบบนี้ได้เลยนะฮะวิธีการแก้ไขข้อมูลนะครับให้เรากดที่ขวามือด้านล่างจอสุดนะฮะจะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆกดเข้ามานะครับจะมีหน้าต่างแบบนี้ให้เรากดคำว่าการตั้งค่าที่อยู่ด้านซ้ายมือด้านล่างสุดนะครับที่เป็นรูปกงจักรนะกดเข้าไปโอเคเมื่อเข้าสู่หน้าต่างของการตั้งค่านะครับก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นั่นเองให้เรากดไปที่ข้อมูลเพจนะครับที่อยู่ตรงกลางจอนะครับจะเป็นรูปปากกานะครับกดเข้าไปเลยนะเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับรอสักครู่หนึ่งนะจะเป็นหน้าต่างของการอัปเดตข้อมูลเพจนะครับเราสามารถนะครับแก้ไขชื่อนะครับตรงเนี้ยนะฮะตรงนี้เราสามารถแก้ไขชื่อได้นะครับก็อ่านข้อนะครับเสนอแนะของเขานะครับว่าจะมีการอนุมัติยังไงบ้างนะฮะโอเคด้านล่างนะครับจะมีคำว่าแก้ไขชื่อผู้ใช้ของเพจนะครับเมื่อกดปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้นะครับก็สามารถแก้ไขชื่อตรงนี้ได้นะครับก็จะสามารถแสดง URL นะครับนะเป็นชื่อ URL เป็นแอดนะครับเวลากดค้นหาก็จะได้สะดวกรวดเร็วนั่นเองโอเคก็สามารถแก้ไขได้นะฮะตามนี้เลยนะโอเคต่อมานะครับเราสามารถแก้ไขเว็บไซต์ตรงนี้ก็ได้นะครับเพิ่มเบอร์โทรนะครับแก้ไขการกำหนดเวลานะครับของการใช้งานนะครับหรือการเปิดร้านประมาณนี้นะครับโอเคเมื่อเราแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดคำว่าบันทึกสีน้ำเงินนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีป๊อปอัพสีน้ำเงินที่อยู่ด้านบนสุดนะครับจะเขียนคำว่าอัปเดตนะครับข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะโอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ